นางมาเรีย ซาคาโรวา โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียได้โพสต์ลงแพลตฟอร์ม Telegram กล่าวถึงเงินช่วยเหลือทางทหารชุดใหม่ของสหรัฐจำนวน 95,000 ล้านดอลลาร์ว่าการจัดสรรความช่วยเหลือทางทหารเพิ่มเติมให้กับยูเครนอิสราเอลและไต้หวันมีแต่จะยิ่งทำให้วิกฤตในโลกเลวร้ายลงเท่านั้นความช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนถือเป็นการสนับสนุนโดยตรงต่อกิจกรรมการก่อการร้ายส่วนเงินทุนที่ส่งไปยังไต้หวันก็ถือเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของจีนขณะที่ความช่วยเหลือที่ส่งไปยังอิสราเอลนั้นก็เป็นหนทางตรงที่จะยกระดับความขัดแย้งในภูมิภาคอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนการที่รัสเซียบุกยูเครนเมื่อปี 2565 เป็นเหตุให้เกิดวิกฤตความสัมพันธ์ครั้งเลวร้ายที่สุดระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตกนับตั้งแต่วิกฤตขีปนาวุธคิวบาเมื่อปี 2505 ต่อมาซาคาโรวาก็ได้ออกแถลงการณ์ในนามของกระทรวงระบุว่าสหรัฐกำลังจมลึกเข้าไปในสงครามลูกผสมเพื่อต่อต้านรัสเซียซึ่งจะกลายเป็นความล้มเหลวที่ยิ่งใหญ่และน่าอับอายสำหรับสหรัฐเช่นเดียวกับเวียดนามและอัฟกานิสถานสหรัฐพร้อมที่จะทุ่มอาวุธให้กับยูเครนเพื่อให้ยูเครนโจมตีดินแดนอธิปไตยของรัสเซียและพลเรือนขณะนี้สหรัฐไม่ได้เดิมพันกับชัยชนะของยูเครนอีกต่อไปโฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียเน้นย้ำว่าประชาชนชาวยูเครนถูกบังคับให้ไปตายเหมือนเป็นเพียงวัตถุที่ใช้ทำสงครามโดยตอนนี้สหรัฐไม่คิดว่ายูเครนจะชนะรัสเซียได้ด้วยซ้ำขณะเดียวกันผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันเพื่อการศึกษาสงครามหรือ ISW ออกรายงานระบุว่าหลังจากที่รัฐสภาสหรัฐผ่านเงินช่วยเหลือทางทหารชุดใหม่ให้กับยูเครนโดยยูเครนจะได้อยู่ 60,000 ล้านดอลลาร์ขั้นตอนต่อไปคือร่างกฎหมายดังกล่าวต้องได้รับการอนุมัติจากวุฒิสภาและลงนามโดยประธานาธิบดีก่อนจึงจะสามารถส่งความช่วยเหลือได้จึงมีแนวโน้มที่รัสเซียจะเพิ่มความเข้มข้นในการปฏิบัติการเชิงรุกรวมถึงการโจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรนในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเพื่อใช้ประโยชน์จากกรอบเวลาที่จำกัดและข้อจำกัดด้านยุทโธปกรณ์ของยูเครนก่อนที่ความช่วยเหลือใหม่ของสหรัฐจะมาถึงรายงานระบุต่อว่ากองกำลังยูเครนอาจประสบกับความพ่ายแพ้เพิ่มเติมในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเพราะพวกเขารอความช่วยเหลือด้านความมั่นคงจากสหรัฐอย่างไรก็ดีในช่วง6 เดือนที่ผ่านมากองทัพรัสเซียก็ดูจะประสบความสำเร็จเพียงทางยุทธวิธีเท่านั้นและไม่น่าจะทำให้แนวหน้าพังลงได้ซึ่งเมื่อไปถึงเดือนมิถุนายนของปีนี้ยูเครนก็จะมีแนวโน้มที่จะอยู่ในตำแหน่งปฏิบัติการที่ดีขึ้นมากแม้ว่าความช่วยเหลือจากสหรัฐจะมาถึงล่าช้าส่วนรัสเซียก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญแม้จะทำตามแผนที่ได้วางไว้ก็ตามขณะที่เดอะวอชิงตันโพสต์สื่อของสหรัฐรายงานโดยอ้างอิงถึงเจ้าหน้าที่สหรัฐว่ากระทรวงกลาโหมสหรัฐพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือยูเครนหลังจากที่วุฒิสภาอนุมัติร่างกฎหมายช่วยเหลือยูเครนในสัปดาห์หน้าและไบเดนลงนามซึ่งทางกระทรวงกลาโหมก็ได้มีการเริ่มรวบรวมแพ็กเกจความช่วยเหลือไว้ล่วงหน้าแล้วก่อนการลงมติจะเกิดขึ้นโดยอาวุธบางชนิดจะใช้เวลาไม่ถึง1 สัปดาห์ก็จะถึงสนามรบนอกจากนี้ก็จะมีความเป็นไปได้เช่นกันว่ากลาโหมจะส่งอุปกรณ์ป้องกันทางอากาศและกระสุนชุดใหม่ไปยังยูเครนด้วยนิวยอร์กไทมส์รายงานเมื่อวันเสาร์ว่ารถถังเอฟราม M1 ราคาแพงที่สหรัฐจัดส่งให้กับยูเครนกำลังตกเป็นเหยื่อโดรนรัสเซียที่ราคาถูกแบบเทียบไม่ได้เลยมากขึ้นเรื่อยๆทั้งที่รถถังรุ่นนี้ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ทรงอำนาจที่สุดของแสนยานุภาพอเมริกันที่จะไม่ถูกทำลายจากการโจมตีได้โดยง่ายแต่ปรากฏว่ามีเอฟรามอย่างน้อย5 คันจากทั้งหมด31 คันที่สหรัฐจัดหาให้กับรัฐบาลเคียฟถูกรัสเซียทำลายไปเรียบร้อยแล้วส่วนอีก3 คันได้รับความเสียหายปานกลางส่วนใหญ่รถถังถูกทำลายจากโดรนกามิกาเซ่ติดกล้องแบบมุมมองบุคคลหนึ่งหรือ FPV ที่รู้จักกันดีว่าเป็นอาวุธแบบดักรออยู่กับที่สามารถเคลื่อนไหววางตำแหน่งก่อนโจมตีเป้าหมายรายงานยกตัวอย่างเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่รถถังเอฟรามถูกนำออกมาดวลกับ T-72B3 รถถังหลักของรัสเซียต่อมากองทัพรัสเซียก็ได้เผยแพร่คลิปกว่า10 คลิปส่วนใหญ่บันทึกจากโดรนแสดงให้เห็นว่าโดรนติดระเบิดจัดการกับรถถังเอฟรามได้ง่ายกว่าที่เจ้าหน้าที่และผู้เชี่ยวชาญหลายคนคาดคิดรายงานอ้างพันเอกมาร์คุส ไรเนอร์สนักประวัติศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญทางทหารออสเตรียที่ระบุว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อนิวยอร์กไทม์ยังระบุว่าโดรนรัสเซียเป็นเพชฌฆาตรถถังราคาถูก
และมีความแม่นยำเกิน 90%ทั้งยังมีความสามารถโจมตีจุดอ่อนที่สุดของยานเกราะได้แถมโดรนเหล่านี้ราคาเพียงแค่$500 สหรัฐหรือประมาณ 18,000 บาทแต่ศักยภาพทำลายรถถังเอฟรัมราคา$10 ล้านหรือเกือบ37 ล้านบาทซึ่งต้องยอมรับว่าการป้องกันรถถังจากการโจมตีด้วยโดรนนั้นไม่ง่ายมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ